ทำอะไรลูกบอลทำอะไรดีใจไม่ใช่ออกนอกบ้านอืมออกนอกบ้านชั้น2ด้วยป่าตองจะป่าตองนี่ดูชอบหลังจากที่หนีออกจากบ้านไปก็ให้ออกมาเดินเล่นที่ระเบียงบ้างแมวจะได้ไม่เครียดชอบเชียวดูใหญ่เลยเดินเล่นสบายใจเมื่อกี้สายแล้วก็ให้เดินด้านล่างไม่กล้าเดินนี่แหละแมวอะไรที่เราอยากให้ทำมันไม่ทำหรอกอะไรที่เราไม่อยากให้ทำมันชอบเพราะว่ามันลงไปนะตกกี้แตกเลยชอบไปเขาพุงโอ้เดี๋ยวพลัดเดี๋ยวก็ตกชั้น2หรอกนะดมไปลูกดมไป